สวัสดีครับต่อไปในหัวข้อจีนหนุนชาวชนบทเข้าถึงบริการดูแลสุขภาพนะครับผมหยิบยกข่าวนี้มาพูดเพราะไปเห็นในหัวข้อหนึ่งที่ผมเองคิดว่าน่าสนใจนะครับคืออย่างนี้ครับจีนเนี่ยเขาก็วางระดับของการให้บริการในการดูแลสุขภาพแก่ประชาชนของเขานะครับเพราะว่ามีประชาชนในชนบทอยู่ประมาณตีซะว่า510ล้านคนนะครับตัวเลขกลมๆ510ล้านนะครับที่ยังจะต้องการดูแลสุขภาพที่ดีในชนบทเขาก็ได้จัดตั้งนะครับข้อที่1คลินิกระดับหมู่บ้านจำนวน 599,000 แห่งชัดๆนะครับ 599,000 แห่งเปิดเป็นคลินิกระดับหมู่บ้านทีนี้ข้อที่2สถานดูแลสุขภาพระดับตำบล 35,000 แห่งนะครับต่อไปในข้อที่3สถาบันการแพทย์และการดูแลสุขภาพระดับอำเภอ 23,000 แห่งนะครับอันนี้นับถึงสิ้นปี2021นะครับทีนี้ก็ยกตัวอย่างนิดหนึ่งคือการดูแลลงไปลึกถึงการจัดตั้งคลินิกระดับหมู่บ้านเราก็นึกภาพตามก็เป็นคลินิกนะเหมือนคลินิกหมอแต่เขาลงลึกถึงระดับหมู่บ้านนะครับคือหมู่บ้านในจีนเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าหมู่บ้านแต่สิ่งที่ผมไปเห็นนะครับ1หมู่บ้านเขานะครับบางทีเท่ากับ1จังหวัดของไทยนะครับ1หมู่บ้านจีนเนี่ยครับอย่างเล็กๆนี่นะครับเท่ากับ1อำเภอแล้วครับมันเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าหมู่บ้านเขามันใหญ่ประชากรเขาเยอะนะครับทีนี้เขาจึงจำเป็นที่จะต้องตั้งคลินิกซอยลงไปถึงระดับหมู่บ้านอันนี้เรายกเป็นประเด็นไว้ก่อนทีนี้ในสถานดูแลระดับตำบลเขาก็มี 35,000 แห่งอย่างเมืองไทยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีประมาณ 9,863 แห่งเป็นรพสตคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับในส่วนโรงพยาบาลอำเภอนั้นก็คงจะผมจำตัวเลขอำเภอในประเทศไทยไม่ได้นะครับแต่คาดว่าน่าจะเยอะน่าจะเป็นหลายร้อยหรืออาจจะเป็นร่วมพันอำเภอหรือเปล่านะครับแต่ว่าของจีนนั้นมี 23,000 แห่งในระดับอำเภอนะครับทีนี้ใน3ระดับของการบริการดูแลสุขภาพนี้นะครับเขาจัดตั้งหน่วยงานเพื่ออะไรวัตถุประสงค์นะครับเพื่อบรรเทาการขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์ในภูมิภาคชนบทจีนเองเนี่ยก็ขาดแคลนเหมือนทุกประเทศและข้อที่2ทำให้ชาวชนบทซึ่งคิดเป็นร้อยละ 36.1 ของประชากรทั้งหมดได้ประโยชน์จากการบริการทางการแพทย์ที่ให้บริการถึงหน้าบ้านเขาใช้คำว่าถึงหน้าบ้านนะครับนั่นแสดงว่าเจตนาของการให้บริการที่ลงลึกถึงระดับคลินิกประจำหมู่บ้านนั้นก็หมายความว่าเขาก็อาจจะมีทั้งเขาเรียกว่าประชาชนในหมู่บ้านนะครับเดินไปหรือว่าอะไรไปก็ช่างไปที่คลินิกและหรือ2เจ้าหน้าที่ในคลินิกบุกไปถึงบ้านสำหรับผู้ป่วยหรือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือซึ่งมาใช้บริการที่คลินิกประจำหมู่บ้านไม่ได้นะครับทีนี้เราก็จะมาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับในข้อสรุปตรงนี้นะครับว่าการให้ความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนในทุกระดับ
เพราะอะไรเพราะประชาชนที่มีสุขภาพดีย่อมจะมีงานทำและคนที่มีงานทำย่อมมีรายได้และนั่นหมายถึงการที่รัฐจะไม่ต้องลำบากในเรื่องของการต้องไปดูแลช่วยเหลือหรือสนับสนุนใดๆเพราะประชาชนเขามีงานทำเพราะเขามีสุขภาพดีและในทางอีกด้านหนึ่งเมื่อประชาชนมีงานทำก็รัฐบาลก็สามารถมีรายได้จากเรื่องของภาษีต่างๆในการใช้จ่ายของผู้ที่มีงานทำครับทีนี้กรณีก็คล้ายๆกันเปรียบเห็นว่าก็เหมือนพนักงานบริษัทนี่นะครับถ้าพนักงานมีสุขภาพดีไม่ลางานเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆนะครับก็ย่อมที่ทำให้กิจการบริษัทเจริญก้าวหน้านะครับดังนั้นการให้บริการดูแลสุขภาพของประชาชนที่ลงลึกไปถึงระดับหมู่บ้านของจีนเป็นสิ่งที่น่าสนใจในทำนองเดียวกันในประเทศไทยนะครับเราสามารถที่จะพัฒนาให้ลงลึกไปกว่าระดับตำบลอีกได้หรือไม่แต่ถ้าไม่ได้ก็ความจำเป็นผมคิดว่าก็ไม่เป็นไรเพราะองค์รวมของเราคือประชากรในระดับหมู่บ้านนั้นยังน้อยอยู่ถ้าจะซอยลงไปก็ต้องมาประเมินก่อนว่าหมู่บ้านนั้นจำเป็นแค่ไหนห่างไกลแค่ไหนมีประชากรมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะต้องนำไปคิดและพิจารณาต่อไปเพื่อการบริการดูแลสุขภาพของประชาชนสวัสดีครับ